สวัสดีครับวันนี้โปรไดพามาชมสุดยอด SUV จากค่าย BMW เลยนะครับ BMW XM ครับรุ่นท็อปสุดตัวเนี้ยเป็น XM M Performance Red Label นะครับรหัสเครื่องยนต์ S68 748 แรงม้าครับแรงบิดสูงถึง 1,000 นิวตันเลยครับคันนี้เข้ามาติดตั้งชุดเบรกอัปเกรดนะครับคือในตัวเบรกตัวเนี้ยจะเป็นเบรกอาเกโบโน10 พอร์ตนะครับขนาดจาน420เป็นเบรกใหม่ทั้งชุดนะครับแล้วก็เบรกหลังเป็นเบมโบ4 พอร์ตจาน410 มิลนะครับตัวล้อ23 นิ้วครับเท่ากับที่ทางโรงงานให้มาพร้อมกับชุดพาร์ทจากรัสเซียนะครับเป็นชุดแต่งเรเนเกตพร้อมกับชุดเสียงท่อเป็นท่อไทเทเนียมนะครับจากอาคาโปวิช Evolution Line นะครับทั้งเส้นเลยครับลูกค้าคันนี้เข้ามาทำการบำรุงรักษาดูแลภายในครับเบาะหนังทำความสะอาดเนี่ยทุก6 เดือนครับเป็นโปรแกรมพิเศษนะครับ